วันนี้มาดูรีวิวล่าสุดของชาวต่างชาติที่ได้ดูหนังเรื่องหลานมากค่ะตอนนี้หลายๆคนโดยเฉพาะชาวต่างชาติก็ได้ทำ before after หลังจากที่ได้รับชมภาพยนตร์ไทยชื่อดังเรื่องนี้มาดูคนแรกกันค่ะชาวต่างชาติไปดูหนังเรื่องหลานมากกัน2 คนเขาบอกว่าคีรอนถามว่าทำไมไม่บันทึกภาพเขาเลยแต่โอ้โหหลังจากที่ฉันดูเรื่องนี้แล้วฉันรู้สึกเศร้ามากๆทั้งที่ก่อนหน้านี้เราทั้งคู่ยังแฮปปี้กันอยู่เลยซึ่งมีหลายๆคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าเห็นรีแอคชั่นของชาวต่างชาติแบบนี้ใครบอกว่าต่างชาติเขาไม่อินหนังแบบนี้เนี่ยหนังไทยตอนนี้โด่งดังไปทั่วโลกแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่คิดเลยว่าชาวต่างชาติจะอินหนังแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่าเรื่องหลานมากทัชใจชาวต่างชาติทุกชาติไปแล้วนะเนี่ยบางคอมเมนต์ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะบอกว่าเพื่อนๆรู้ไหมฉันร้องไห้ทั้งที่หนังยังไม่จบเลยแล้วก็พอหลังจากออกจากโรงหนังฉันก็ยังร้องไห้ไม่หยุดเลยโดยเจ้าของคลิปก็มาบอกนะคะบอกว่าตอนที่หนังจบเนี่ยฉันพยายามจะหยุดร้องแล้วนะแต่ว่าตอนระหว่างทางกลับบ้านฉันกำลังคิดถึงหนังเรื่องนี้ในฉากหนึ่งแล้วน้ำตาฉันก็ไหลออกมาอีกรอบหนึ่งและมีต่างชาติที่ชื่อว่าเมลตันค่ะเขาบอกว่าฉันได้ดูหนังเรื่องนี้แต่ฉันไม่ได้ร้องไห้นะแต่ว่าในความคิดของฉันรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ให้แง่คิดที่ดีมากๆเลยแล้วก็มีชาวต่างชาติคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษค่ะเขาใช้ชื่อว่าคิฟิชบอกว่าหนังเรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นหนังธรรมดาแต่รู้สึกประทับใจจริงๆโดยมีคนมาตอบนะคะว่าใช่เนื้อเรื่องเหมือนจะธรรมดาแต่ว่าดูแล้วสรุปออกมาได้ดีมากๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันชอบจริงๆหนังเรื่องนี้ฉันไปดูมาแล้วหลายรอบเลยและอีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่าบาร์บี้ค่ะได้มาคอมเมนต์บอกว่าฉันไม่กล้าจะดูเรื่องนี้เพราะว่าฉันรู้สึกว่าอาม่าของฉันเนี่ยมีเรื่องราวชีวิตที่คล้ายๆกับหนังเรื่องนี้เลยฉันเพียงแค่ดูตัวอย่างหนังเท่านั้นนะแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปดูในโรงหนังจริงๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันร้องไห้เพียงเพราะดูรีแอคชั่นของคนที่ดูหนังเรื่องนี้แหละก็เลยไม่กล้าไปดูเลยกลัวจะร้องไห้ไม่หยุดและบางคอมเมนต์ค่ะเขียนเป็นภาษาอังกฤษบอกว่าเหตุผลที่ฉันร้องไห้หลังจากดูหนังเรื่องนี้ก็เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเหมือนกับชีวิตจริงของฉันเลยตอนนี้ฉันคิดถึงยายของฉันมากแล้วก็มีหลายๆคนมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าคิดเหมือนกันเลยตอนนี้คุณยายของฉันไม่อยู่แล้วฉันก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นอะไรที่ตรงกับชีวิตจริงของเราที่สุดเลยแล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่า EI ค่ะเขาบอกว่าในโรงหนังแทบจะทุกคนร้องไห้หมดเลยเท่าที่ฉันเห็นนะบางคอมเมนต์ค่ะใช้ชื่อว่าอาร์เธอร์เขาบอกว่าดีใจมากๆที่ชาวต่างชาติเข้าใจหนังครอบครัวสไตล์ชาวเอเชียซึ่งเจ้าของคลิปก็บอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สวยงามมากๆเลยนะฉันยังบอกเพื่อนของฉันให้มาดูเลยบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เหมือนกับเป็นวัฒนธรรมที่ออกไทยปนจีนไม่คิดเลยว่าชาวตะวันตกจะดูหนังเรื่องนี้แล้วเข้าใจถึงกับต้องร้องไห้ออกมาแล้วก็มีหลายคนนะคะคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันเลยบอกว่าคิดว่าคนเอเชียที่จะเข้าใจหนังเรื่องนี้ซะอีกเพราะว่าวัฒนธรรมคล้ายๆกันแต่ไม่คิดเลยว่าชาวตะวันตกจะร้องไห้กับหนังเรื่องนี้ด้วยเป็นยังไงล่ะถึงแม้ชาวต่างชาติประเทศไหนมาดูหนังเรื่องหลานมากก็ไม่รอดน้ำตาตกสักรายแล้วก็มีคอมเมนต์จากชาวต่างชาติที่ใช้ชื่อว่าแอนเดอร์บอกว่าจริงๆหนังเรื่องเนี้ยฉันไม่อยากจะพูดเลยนะจะต้องโดนข้อหาทรมานทางอารมณ์แล้วแหละเพราะว่าหลายๆคนพอไปดูก็ร้องไห้ออกมาแทบจะทุกคนเลยซึ่งชาวต่างชาติคู่แรกนี้เขาเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศนะคะแล้วก็ได้มาดูหนังเรื่องนี้ที่ SF Cinema Central World และถัดมาก็มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามค่ะเป็นโพสต์ที่เพิ่งโพสต์เพียงแค่16ชั่วโมงก่อนหน้านี้เท่านั้นแต่ว่ามียอดวิวกว่า1,200,000 วิวแล้วก็มีคนกดไลค์ให้กว่า 45,000 ครั้งเลยทีเดียวบอกว่าที่โรงหนังตอนนี้มีเตรียมกระดาษเช็ดหน้าเพื่อซับน้ำตาให้กับท่านผู้ชมก่อนที่จะเข้าชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคนที่มาเข้าชมเนี่ยสามารถหยิบทิชชู่ไปกี่แผ่นก็ได้เขามีให้ตั้งหน้าโรงหนังเลยดูแล้วแบบเข้าใจคนดูจริงๆโดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยบอกว่านี่แหละเป็นมรดกของคุณยายที่ทำให้วงการหนังสั่นสะเทือนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันแทบจะรอดูไม่ไหวอยู่แล้วอยากจะดูหนังเรื่องนี้มากๆบางคอมเมนต์บอกว่าระวังนะถ้าร้องไห้น้ำตาไหลมากเกินไปมันจะทำให้เสื้อของเธอนั้นเปียกบางคอมเมนต์บอกว่าสิ่งที่ทรมานใจที่สุดที่ไม่กล้าดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าคุณยายของฉันท่านไม่อยู่ตอนนี้ซะแล้วสิและอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะชาวต่างชาติก็บอกว่าฉันไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะเพราะว่ารู้เลยว่าเป็นหนังเกี่ยวกับครอบครัวคนไทยแต่ว่าฉันคิดว่าฉันคงทนดูไม่ไหวเพราะว่าฉันเป็นคนที่เซนซิทีฟเกินไป
บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันไม่กล้าดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าไม่รู้ว่าจะร้องไห้กี่รอบบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้คุณยายของฉันไม่อยู่แล้วกว่าฉันจะเลิกร้องไห้ใช้เวลาตั้ง 2-3 เดือนแน่ตอนนี้ฉันก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอยากดูหนังเรื่องนี้นะเพราะว่าชอบคนแสดงนำแต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันไม่กล้าพอที่จะเข้าไปดูในโรงหนังบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ดีพอนะเหมือนกับแนวหนังโรแมนติกเลยแล้วก็มีบางคนมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าหนังเรื่องนี้ฉันไปดูมาแล้วขอบอกเลยว่าเป็นหนังที่มีแง่คิดดีจริงๆแล้วก็มีชาวต่างชาติบางคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าฉันดูเรื่องนี้แล้วฉันรู้สึกหัวใจแตกสลายใครที่ปู่ย่าตายายไม่อยู่แล้วก็ฉันขอบอกเลยนะว่าหนังเรื่องนี้อาจจะโดนความรู้สึกได้หลายๆคนโดยมีหลายๆคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะล้วนเป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยคนแรกเขาชื่อยียินบอกว่าหากจะดูหนังเรื่องนี้ฉันขอแนะนำทุกคนเวลาออกนอกบ้านไม่ต้องแต่งหน้าไปนะจ๊ะซึ่งมีหลายคนมาตอบคอมเมนต์ค่ะบอกว่าฉันไปดูมาเมื่อคืนฉันรับตัวเองไม่ได้จริงๆที่ฉันไม่ได้แต่งหน้าแต่ว่าขอบอกว่าฉันร้องไห้จริงๆฉันเห็นด้วยว่าไม่ควรจะเมคอัพมากนักเพราะยังไงก็ต้องมานั่งเช็ดน้ำตาอยู่ดีบางคอมเมนต์บอกว่าฉันอยากจะมาแอบดูหลังบ้านเพราะว่าฉันไม่อยากให้ใครมาเห็นตอนที่ฉันร้องไห้นี่นะสิบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าคุณอยากจะไปดูแล้วก็เราจะต้องไปคุยกับยายของเราก่อนบอกว่ายายไปดูด้วยกันไหมเพื่อที่ฉันจะได้ไม่ต้องร้องไห้ไงบางคอมเมนต์บอกว่าฉันอยากจะดูเรื่องนี้นะแต่ว่าฉันก็กลัวว่าฉันจะหยุดร้องไห้ไม่ได้เพราะทุกวันนี้ฉันยังคิดถึงยายของฉันอยู่เลยถึงแม้ว่าคุณยายของฉันตอนนี้เขาจะไม่อยู่แล้วบางคอมเมนต์บอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยอยู่กับยายของฉันเพราะว่าคุณยายของฉันเสียก่อนที่ฉันจะเกิดอีกแต่ฉันก็สามารถรับรู้ความรักของยายและหลานได้จากหนังเรื่องนี้นี่แหละบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันไม่ได้แต่งหน้าเลยตอนที่ฉันไปดูหนังเรื่องนี้และฉันก็ไปดูรอบตอนกลางคืนด้วยเนี่ยนะสิและรู้ไหมหลายๆคนที่ออกมาจากโรงหนังเนี่ยทุกคนนั้นร้องไห้แทบจะทุกคนเลยแต่ว่าสภาพที่ออกมาฉันรู้สึกว่าแต่ละคนหน้าเหมือนผีเลยเพราะว่าแต่ละคนไม่มีใครแต่งหน้าสวยๆออกมาเลยสักคนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันอยากดูเรื่องนี้มากแต่ว่าตอนนี้ฉันยังคิดถึงคุณยายของฉันแล้วก็ฉันเลิกคิดถึงคุณยายไม่ได้เลยตอนนี้คุณยายไม่ได้อยู่กับฉันแล้วฉันสาบานว่าฉันเคยเรียกยายว่าแม่ทุกๆวันนี้ฉันยังรู้สึกเลยว่าฉันรักยายของฉันเหลือเกินบางคอมเมนต์บอกว่าฉันเคยอยู่ใกล้ชิดกับยายของฉันมากเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ฉันคงไม่กล้าไปดูแน่ๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่ายายของฉันเนี่ยเพิ่งจะจากไปเมื่อปีที่ผ่านมานี้เองแต่ว่าฉันอยากจะไปดูหนังเรื่องนี้นะแต่ขอทำใจก่อนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันดูไปแป๊บเดียวฉันก็ร้องไห้ออกมาแล้วแต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเพื่อนของฉันที่ไปด้วยกันเธอหัวเราะออกมาได้ยังไงไม่รู้ว่าในหนังเรื่องนี้ตลกตรงไหนกันซึ่งจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เหมือนกับว่ามีฉากตลกเยอะเลยนะคะแต่บางคนก็เหมือนกับพอไปดูแล้วก็ร้องไห้ออกมาเพราะว่าคิดถึงคุณยายนั่นเองบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเคยเห็นผีฉันก็เลยไม่ค่อยกล้าไปดูหนังเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะว่าแม่ของฉันเคยเล่าให้ฟังว่าเจอผีคุณยายบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันจำได้ตอนที่คุณยายฉันไม่อยู่ฉันต้องร้องไห้เป็นเวลานานเลยและนี่ก็คือเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดที่ฉันไม่กล้าไปดูหนังเรื่องนี้นี่แหละแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันอยากไปดูนะกำลังชวนแม่ไปอยู่แต่แม่ก็ยังไม่ยอมไปเลย